นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมะสวัสดีครับการกระทำไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดและการกระทำทางกายต่างก็เป็นกรรมซึ่งเมื่อทำไปแล้วจะมีวิบากเป็นผลไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วต่างก็ถูกควบคุมด้วยกฎแห่งกรรมดังนั้นการระมัดระวังควบคุมเพื่อให้ผลจากการกระทำเป็นผลดีที่พึงปรารถนาจึงต้องใส่ใจคิดพิจารณาอย่างรอบคอบตั้งแต่แรกเริ่มคิดทำกรรมนั้นๆเมื่อคนเราต้องทำงานร่วมกันอยู่ร่วมกันกับเพื่อนหรืออยู่ร่วมกันกับครอบครัวมีสิ่งสำคัญที่จะต้องเตือนใจไว้เสมอคือต้องคิดก่อนทำคิดก่อนพูดและคิดก่อนคิดคิดก่อนทำหมายถึงคิดพิจารณากายกรรมหรือการกระทำทางกายส่วนคิดก่อนพูดหมายถึงคิดพิจารณาวจีกรรมหรือการกระทำทางวาจาหรือคำพูดและคิดก่อนคิดหมายถึงคิดพิจารณามโนกรรมหรือการกระทำทางความคิดพระพุทธองค์ตรัสสอนพระราหุลมีใจความว่าก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำควรพิจารณาดูก่อนว่าความคิดคำพูดการกระทำนั้นๆเป็นคุณหรือเป็นโทษหากเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็ไม่ควรจะคิดจะพูดจะทำในสิ่งนั้นๆแต่ถ้าเป็นคุณไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นควรจะคิดจะพูดจะทำในสิ่งนั้นๆหรือขณะกำลังคิดกำลังพูดกำลังทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ให้รู้ตัวว่าที่ตนกำลังคิดกำลังพูดกำลังทำอยู่นั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษถ้าเป็นคุณให้ดำเนินการต่อไปแต่ถ้าเป็นโทษให้หยุดเสียหรือแม้ว่าหลังจากได้คิดได้พูดได้ทำไปแล้วก็ให้นำมาพิจารณาดูว่าที่ได้คิดได้พูดได้ทำไปแล้วนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษถ้าเป็นโทษควรนำมาสอนใจว่าต่อไปจะระมัดระวังไม่ทำเช่นนั้นอีกแต่หากเป็นคุณให้นำมาเป็นเครื่องบำรุงใจเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำเช่นนั้นต่อไปการคิดก่อนพูดด้วยการใคร่ครวญไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะพูดอะไรจะทำอะไรย่อมเป็นสิ่งที่ดีควรอย่างยิ่งที่จะเป็นอย่างนั้นการพูดเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันจำเป็นจะต้องพูดคุยสนทนากับผู้อื่นอยู่เสมอและเป็นที่น่าพิจารณาว่าในวันหนึ่งๆโดยปกติของผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่นั้นย่อมเป็นไปหวั่นไหวด้วยอำนาจของอกุศลเสียเป็นส่วนใหญ่ตามการสะสมไม่ใช่ว่าจะพูดด้วยกุศลจิตตลอดบางครั้งก็พูดด้วยอกุศลจิตจึงมีวจีทุจริต
เกิดขึ้นค่อนข้างมากในชีวิตประจำวันการคิดก่อนพูดเพื่อให้เกิดหิริความละอายต่ออกุศลธรรมและโอตตัปปะความเกรงกลัวต่ออกุศลธรรมเมื่อหิริและโอตตัปปะเกิดขึ้นก็จะทำให้พูดสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นซึ่งแต่ก่อนอาจจะพูดไปโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นโทษเป็นภัยอย่างไรแต่เวลาที่หิริโอตตัปปะเกิดขึ้นจะทำให้พิจารณาเห็นได้ว่าสิ่งใดที่ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ก็สามารถที่จะเว้นไม่พูดในขณะนั้นได้ไม่ได้ห้ามการพูดไม่ใช่ไม่ให้พูดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่าสิ่งใดที่พูดไปแล้วแม้จะเป็นเรื่องจริงเป็นการเพิ่มอกุศลให้กับทั้งคนพูดและคนฟังก็ไม่ควรพูดแต่ถ้าสิ่งใดเมื่อพูดไปแล้วเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นแห่งกุศลธรรมควรพูดแต่จะเป็นไปได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับความเข้าใจและเห็นประโยชน์แต่ละบุคคลมีความประพฤติเป็นไปตามการสะสมถึงแม้ว่าเราจะพูดดีให้คำแนะนำที่ดีพูดความจริงให้เห็นโทษของอกุศลให้เห็นคุณของกุศลแต่บุคคลนั้นไม่รับฟังไม่เห็นด้วยไม่ชอบแสดงว่าเขาเป็นศัตรูกับเราเพราะขณะนั้นเขาเป็นอกุศลแต่เราจะไม่เป็นศัตรูของเขาคือไม่เป็นอกุศลไม่โกรธแต่พร้อมเสมอที่จะมีเมตตาเกื้อกูลเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าจะมองในทางกลับกันถ้าเป็นบุคคลที่สะสมมาดีเป็นบัณฑิตมีจิตน้อมไปในทางที่เป็นกุศลอยู่เสมอเมื่อเราพูดผิดพูดไม่ดีก็จะไม่ถือโทษโกรธในความผิดดังกล่าวพร้อมที่จะให้อภัยและแนะนำให้เห็นโทษดังกล่าวด้วยแต่ละบุคคลจึงเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆพระธรรมเป็นเรื่องของการขัดเกลากิเลสไม่ใช่การเพิ่มกิเลสเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาเห็นว่าสิ่งใดเป็นโทษไม่เป็นประโยชน์ก็ควรจะงดเว้นในสิ่งนั้นแล้วเจริญกุศลธรรมในชีวิตประจำวันมีการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเป็นต้นความเข้าใจพระธรรมจะเป็นเครื่องปรุงแต่งให้มีความประพฤติที่ดีงามทั้งทางกายทางวาจาและทางใจสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณพระวิหารเวฬุวันวัดสักการพามได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระโคดมผู้เจริญข้าพเจ้ามีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งย่อมกล่าวสิ่งที่ตนเห็นว่าเราเห็นอย่างนี้โทษแต่การพูดนั้นไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมกล่าวสิ่งที่ตนได้ฟังมาว่าเราได้ฟังมาอย่างนี้โทษแต่การพูดนั้นไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมกล่าวสิ่งที่ตนทราบทางจมูกลิ้นกายว่าเราทราบอย่างนี้โทษแต่การพูดนั้นไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งย่อมกล่าวสิ่งที่ตนรู้แจ้งทางใจว่าเรารู้แจ้งอย่างนี้โทษแต่การพูดนั้นไม่มีพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์เราไม่กล่าวสิ่งที่เห็นทั้งหมดว่าควรกล่าวและไม่กล่าวสิ่งที่เห็นทั้งหมดว่าไม่ควรกล่าวเราไม่กล่าว
สิ่งที่ได้ฟังทั้งหมดว่าควรกล่าวและไม่กล่าวสิ่งที่ได้ฟังทั้งหมดว่าไม่ควรกล่าวเราไม่กล่าวสิ่งที่ทราบทั้งหมดว่าควรกล่าวและไม่กล่าวสิ่งที่ทราบทั้งหมดว่าไม่ควรกล่าวเราไม่กล่าวสิ่งที่รู้แจ้งทั้งหมดว่าควรกล่าวและไม่กล่าวสิ่งที่รู้แจ้งทั้งหมดว่าไม่ควรกล่าวดูก่อนพราหมณ์แท้จริงเมื่อบุคคลกล่าวสิ่งที่ได้เห็นอันใดทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้นกุศลธรรมเสื่อมไปเรากล่าวสิ่งที่ได้เห็นปานนั้นว่าไม่ควรกล่าวแต่เมื่อบุคคลกล่าวสิ่งที่ได้เห็นอันใดอันทำให้อกุศลธรรมเสื่อมไปกุศลธรรมเจริญขึ้นเรากล่าวสิ่งที่ได้เห็นปานนั้นว่าควรกล่าวดูก่อนพราหมณ์เมื่อบุคคลกล่าวสิ่งที่ได้ฟังมาอันใดสิ่งที่ได้ทราบอันใดสิ่งที่รู้แจ้งมาอันใดทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้นกุศลธรรมเสื่อมไปเรากล่าวสิ่งที่ได้ฟังมาเห็นปานนั้นสิ่งที่ได้ทราบมาเห็นปานนั้นสิ่งที่รู้แจ้งเห็นปานนั้นว่าไม่ควรกล่าวแต่เมื่อบุคคลกล่าวสิ่งที่ได้ฟังมาอันใดสิ่งที่ได้ทราบมาอันใดสิ่งที่รู้แจ้งอันใดทำให้อกุศลธรรมเสื่อมไปกุศลธรรมเจริญขึ้นเรากล่าวสิ่งที่ได้ฟังมาเห็นปานนั้นสิ่งที่ได้ทราบมาเห็นปานนั้นสิ่งที่รู้แจ้งเห็นปานนั้นว่าควรกล่าวคนเราควรคิดก่อนพูดจะได้ไม่เสียใจในอนาคตเพราะคำพูดที่ออกจากปากไปไม่สามารถที่จะแก้ไขใหม่ได้ดังนั้นหากใช้เวลาสักนิดเพื่อคิดก่อนพูดจะได้ไม่ต้องมาเสียใจเพราะคำพูดของตนในภายหลังคำพูดที่ถือเป็นสิ่งที่ถ้าเราปล่อยผ่านไปแล้วไม่สามารถเรียกร้องให้กลับคืนมาได้อีกฉะนั้นจงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิดเพราะคำพูดบางคำที่ไม่ได้คิดอาจทำร้ายคนหนึ่งคนได้มากมายคำพูดบางคำที่เกิดจากอารมณ์เป็นหลักอาจทำให้คนฟังรู้สึกเสียใจหมดหวังหมดกำลังใจถึงแม้ที่เราพูดไปเราจะคิดว่ามีเจตนาดีแต่เราก็ต้องเลือกว่าเราจะพูดยังไงไม่ให้คนฟังรู้สึกเสียใจและรับรู้ถึงเจตนาที่ดีของเราอย่าปล่อยให้คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจที่เราคิดเอาเองว่าเล็กๆน้อยๆกัดกร่อนทำลายจิตใจคนฟังได้เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการคิดให้ถี่ถ้วนหรือการต้องมาคอยระวังเวลาที่จะพูดอะไรไปนั้นมันทำได้ยากเพราะอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาบางทีเราอาจไม่ได้ตั้งใจยิ่งตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆให้เราได้แสดงความคิดเห็นได้เร็วขึ้นบางทีอาจพลั้งเผลอไม่ได้กลั่นกรองสิ่งที่คิดออกไปอาจเผลอแสดงความคิดออกมาเลยหลายครั้งทำให้เราเกิดความเสียหายทำให้ต้องกลับมาคิดว่าเพียงเพราะเราพูดคำนั้นไม่ได้หมายความว่าเราควรพูดมันออกไปการคิดก่อนพูด
เป็นนิสัยที่ดีที่ควรสร้างให้ติดอยู่กับตัวเสมอเราลองตั้งสติและคิดก่อนพูดทุกครั้งไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรไม่ว่าจะรู้สึกยังไงก็ตามให้นึกเอาไว้ตลอดเวลาว่าหากเราคิดก่อนพูดจะทำให้ไม่ต้องเสียใจภายหลังก่อนจะพูดอะไรออกไปก็ควรจะคิดให้ถี่ถ้วนเสียก่อนว่าพูดออกไปแล้วดีหรือไม่ดียิ่งถ้าต้องพูดกับคนอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราด้วยแล้วก็ขอให้คิดก่อนว่าสิ่งที่เราจะพูดออกไปนั้นมันแสดงออกถึงความมีน้ำใจหรือเปล่าการพูดกับคนจำนวนมากกว่า1 คนนั้นมีเหตุผลหลายอย่างที่เราควรหยุดแล้วคิดก่อนที่จะเผลอพูดออกไปยกตัวอย่างเช่นคนมักจะพูดนินทาคนอื่นโดยไม่ระมัดระวังคำพูดบ่งบอกถึงตัวตนของคนพูดคำพูดทำให้เกิดเรื่องดีๆและคำพูดก็ทำร้ายเราได้เช่นกันหลังจากพูดออกไปเราไม่สามารถหลบซ่อนจากผลที่ตามมาหรือท่าแท้ที่เผยออกมาได้คนที่พูดในที่สาธารณะบางคนไม่หยุดแล้วคิดก่อนพูดเผลอไม่ระมัดระวังคำพูดขัดแย้งกันบ่อยๆนึกไม่ถึงไม่รู้ว่าคำพูดที่หลุดออกจากปากนั้นไม่ว่าจะขอโทษกี่ครั้งก็ไม่อาจกลับคำพูดนั้นได้ทางที่ดีควรมีสติคิดก่อนพูดว่าพูดออกไปแล้วมีผลดีอะไรกับคนอื่นหรือไม่ถ้าไม่มีก็ลองไม่พูดดูจะดีกว่าคำพูดมีพลังทั้งพลังที่จะช่วยพลังที่จะรักษาพลังที่จะทำร้ายพลังที่จะล้อเลียนเราเลือกที่จะใช้มันสร้างแรงกระตุ้นหรือทำลายความหวังของคนได้ดังนั้นก่อนจะพูดออกไปจะต้องใช้เวลาคิดก่อนว่าจะพูดยังไงนึกถึงคนฟังนึกถึงผลกระทบที่จะตามมาใช้คำพูดที่รักษาน้ำใจคำพูดที่ให้แรงบันดาลใจคำพูดไพเราะน่าฟังเป็นสิ่งที่ต้องการของคนทั่วไปเวลาพูดก็ควรพูดอย่างมีสติพูดในแบบที่จะสร้างสันติและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นคำพูดและน้ำเสียงต่างก็สร้างผลกระทบได้พูดความจริงไม่พูดเกินจริงพูดให้สอดคล้องกันไม่ใช่2 มาตรฐานไม่ใช้คำพูดเพียงเพราะต้องการชี้นำผู้อื่นและที่สำคัญไม่ใช้คำพูดที่สื่อถึงการคุกคามหรือพูดทำร้ายผู้อื่นหรือพูดด้วยความตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ในการเจรจาไม่ว่ากับใครก็ตามการพูดความจริงเป็นสิ่งจำเป็นและถึงแม้จะต่างความคิดถึงแม้จะไม่เห็นด้วยแต่เราก็ยังต้องพูดกันด้วยความมีน้ำใจเคารพผู้อื่นแสดงออกถึงความเป็นสุภาพชนเสมอการพิจารณาสิ่งที่จะพูดออกไปต้องนึกถึงว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นจริงหรือเปล่ามันเกิดประโยชน์หรือเปล่ามันให้แรงบันดาลใจหรือเปล่ามันจำเป็นหรือเปล่าหรือมันรักษาน้ำใจหรือเปล่ายิ่งพูดถึงบุคคลอื่นด้วยแล้วยิ่งต้องระวังเพราะเรา
ไม่รู้จักเขาดีพอไม่รู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาดีเท่ากับตัวเขาหรอกเราจะไปคาดเอาเองว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วไปพูดทำให้เขาเสียหายดูจะไม่ยุติธรรมนักดีที่สุดคือไม่พูดถึงคนอื่นโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงดีพอแม้จะรู้จริงก็ไม่ควรพูดถ้าจำเป็นต้องพูดก็ควรพูดอย่างมีสติพูดด้วยความระมัดระวังเพราะการพูดถึงคนอื่นนั้นเสี่ยงต่อการเป็นศัตรูกันและจะเป็นบาปกรรมด้วยระวังไว้เป็นดีที่สุดหากเราใช้คำพูดในทางที่ดีมันจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ดีที่ทำให้คนฟังรู้สึกดีช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีอันทำให้เกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นการพูดดีทำให้ความร่วมมือกันในกลุ่มดีขึ้นแต่หากเราใช้คำพูดในทางไม่ดีพูดข่มเหงพูดดูถูกพูดให้ร้ายผู้อื่นมันก็จะเป็นกระสุนทำร้ายจิตใจคนทำลายความสัมพันธ์กับคนอื่นๆพูดง่ายๆคือถ้าพูดไม่ดีก็ทำลายความสัมพันธ์ได้เช่นกันสิ่งสำคัญในการพูดคือการตั้งใจฟังและอดทนพูดอย่างมีสติมีวิธีการพูดที่ดีและพูดความจริงที่เราเข้าใจระมัดระวังการใช้คำพูดน้ำเสียงและภาษากายร่วมด้วยขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิตและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องธรรมะดีๆเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปธรรมะต่อไปด้วยนะครับสาธุครับ